ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้ก็มี DC Power Supply มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่เขานิยมใช้กันในมุมของความละเอียดสูงแล้วก็แม่นยำนะครับผมตั้งใจจะเอามาชาร์จทำการบาลานซ์แบตเตอรี่รอบใหม่ผมตั้งใจซื้อแบตเตอรี่มาอีก1เซตนะครับตัวนี้ก็เข้าใจว่าหลายๆท่านน่าจะใช้อยู่แล้วหลายๆคนก็เคยเห็นแล้วแหละนะครับจะเป็นลักษณะเครื่องที่ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงละครับประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมมีอะแดปเตอร์ปรับค่าได้แต่ว่าก่อนหน้านี้มันจะค่าไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ผมก็เลยซื้อตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ QIQ นะครับผมอ่านว่าประมาณนี้เดี๋ยวผมแกะสินค้าให้ชมก่อนตัวนี้เพิ่งแกะหมาดๆเลยนะครับยังไม่เคยใช้งานก็มาทดสอบแล้วก็ลองรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผมตั้งใจจะเอามาทำการทดลองเรื่อยๆนะครับหน้าตาของเขาค่อนข้างสวยครับตัวนี้จะเป็นกระจกเงานะครับเข้าใจว่าอ่านว่า QIQ นะครับเป็นยี่ห้อที่เขานิยมใช้กันจะมีหลายรุ่นมีทั้งรุ่นที่เป็น power supply อย่างเดียวรุ่นที่ชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยจ่ายกระแสสูงได้ด้วยนะครับแต่ผมสั่งมาเนี่ยคือผมเอามาใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นเองเอามาชาร์จแบต 3.2 โวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่ Cat L LFP นี่แหละครับทั่วๆไปนี่แหละซึ่งแบตเตอรี่พวกเนี้ยเขากินกระแสไฟสูงแต่ว่าโวลต์ไม่สูงนะเราก็เอามาปรับชาร์จตามสมควรนะครับสิ่งที่เขาให้มาในกล่องทางซ้ายมืออันแรกนะครับก็จะเป็นสายไฟ DC เป็นขั้วเอาไว้เสียบแล้วก็ตัวคีบเอาไว้คีบกับขั้วไฟฟ้าได้เลยนะครับแล้วก็ทางขวามือจะเป็นสายโปบเอาไว้จิ้มจ่ายไฟเฉพาะจุดนะครับเวลาที่เราเชื่อมไฟ DC ไปแล้วเราก็เอาหัวแหลมของโปบเนี่ยเป็นตัวแจ็คแล้วก็เอาหัวแหลมฝั่งนี้เอาไปจิ้มเพื่อจ่ายไฟให้เฉพาะจุดสายก็ไม่ยาวเท่าไหร่ประมาณ1เมตรครับพอใช้งานแล้วก็สายไฟ AC ตัวนี้ก็เป็นเหมือนสายคอมพิวเตอร์ PC 2 ขาแต่นี้มี3รูมี2ขานะครับโอเคไม่เป็นไรแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นคู่มือครับตัวนี้มาพร้อมคู่มือ user manual เป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าต้องการทราบรายละเอียดก็ลองอ่านคู่มือได้สำหรับคนที่ซื้อมาใช้งานก็เป็นวิธีทั่วๆไปแล้วก็วิธีการดูแลรักษานะครับแล้วก็ใบสเปคตัวนี้เป็นหน้าตาของเขานะครับแต่ละปุ่มทำอะไรบ้างอะไรประมาณนี้แล้วก็ด้านหลังมีพอร์ตอะไรนะครับสามารถที่จะหยุดคลิปดูได้แต่จริงๆแล้วก็เป็นข้อมูลพื้นฐานส่วนประกอบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มี Product Certificate ก็คือ Warranty นะครับผมจะลองเสียบไฟ AC ให้เขาเลยนะครับผมเสียบไฟบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาตัวนี้มาเสียบด้านหลังเขาก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับเป็นโมเดล SPS-C3010 นะครับเสียบไฟบ้านได้เลยแล้วก็สามารถที่จะจ่ายไฟได้0ถึง30 โวลต์แล้วก็0ถึง10 แอมป์นะครับ30 โวลต์ 10 แอมป์ก็คือ300 วัตต์สูงสุดนะครับจ่ายออกนะมีฟิลอยู่ด้วยพัดลมอยู่ตรงนี้ถ้าเขาร้อนเขาคงเป่าเองนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนโอเคยังไม่ได้เปิดใช้งานพัดลมยังไม่ทำงานด้านข้างสังเกตดูว่าสามารถระบายอากาศได้หมดเลยนะครับคิดว่าพอใช้งานจริงค่อนข้างร้อนด้านนี้ก็มีที่ระบายอากาศเช่นเดียวกันด้านล่างก็มีที่ระบายอากาศเช่นเดียวกันแล้วก็มีโหมดกันลื่นนะครับผมไม่แนะนำให้ใช้เต็มกำลังสูงสุดนะครับเนื่องจากว่าพวก power supply พวกเนี้ยมันจะร้อนมากนะครับแนะนำให้ใช้ประมาณ 70-80% คือสูงสุดนะครับแต่ก็ 50% ก็กำลังพอดีถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าจะใช้กำลังไฟสูงจ่ายกระแสสูงชาร์จแบตก้อนใหญ่ก็แนะนำให้ใช้สเปคสูงขึ้นกว่านี้นะครับประมาณ 70% กำลังสวยนะครับก็จะมีปุ่ม power แล้วก็มี USB A นะครับปุ่ม output ตัวนี้เอาไว้เปิดจ่ายกระแสตอนแรกก็ปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มีกราวมีบวกลบบวกลบนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น V หยาบนะครับตัวนี้จะเป็น V ละเอียดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระแสหยาบกระแสละเอียดดูที่ตัวหนังสือด้านล่างตรงนี้นะครับพอเราปรับ V ที่เป็น V หยาบเสร็จแล้วก็มาปรับจูนนิ่งละเอียดต่อนะครับ
เราลองเปิดใช้งานอันดับแรกเปิดใช้งานพัดลมไม่หมุนครับเข้าใจว่าพัดลมมีเซ็นเซอร์นะพอไม่ร้อนเขาก็ไม่หมุนนะครับก็คิดว่าทำออกมาได้ดีคนนิยมมากๆรุ่นนี้ผมก็เลยซื้อมาใช้งานก็ถือเอามารีวิวด้วยนี่แหละนะครับตอนนี้อยู่ที่23โวลต์ 23.43 สังเกตดูนะครับเราปรับเนี่ยเขาจะวิ่งเร็วหน่อยนะครับพอวีละเอียดนี่เขาจะละเอียดค่อนข้างละเอียดเลยนะ 0.83 0.84 โอ้โหละเอียดมากนี่คือสุดแล้วถ้าสุดแล้วก็ต้องมาปรับตัวหยาบครับนี่คือหลักการเขามีแค่นี้โอเคนะครับง่ายๆเลยนะผมก็จะปรับโวลต์มาที่ 3.65 ปรับหยาบก่อนนะครับ 3.65 นี่นะครับเราค่อยปรับโวลต์ละเอียด 3.6 นะ65ครับโอเคประมาณนี้นะครับ65นะก็ปล่อยให้เขาชาร์จไปนี่คือการใช้งานหลังจากนั้นคุณก็ต่อโหลดให้เรียบร้อยครับพอต่อโหลดเสร็จก็กด output ก็จะเริ่มจ่ายกระแสก็จะวิ่งที่โวลต์ 3.65 กระแสก็จะวิ่งไปหาตัวชาร์จนะครับส่วนกรณีที่คุณต้องการใช้งานแบบแจ็ค 5.5 มิลแบบนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะหมุนใช้งานได้นะปกติก็จะมีตัวให้หมุนครับนี่ครับหมุนแบบนี้นะสามารถที่จะเอาขั้วบวกมาต่อแบบนี้ได้เลยครับเขาทำให้เราหมุนได้พันนิดหน่อยแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับแบบนี้เลยลองสังเกตครับผมหมุนตรงนี้ให้ดูสังเกตนี่นะครับเขาจะมีช่องให้ใส่ตรงนี้เป็นสายไฟนะครับตรงนี้สอดสายไฟเข้าไปก็ได้หรือคุณจะพันรอบแล้วหมุนก็ได้หมดเลยให้ทองแดงแตะกับขั้วแค่นั้นก็พอนะครับสำหรับผมก็สามารถที่จะพันแบบนี้ได้หรือคุณจะสอดลงไปก็ได้ครับสอดลงไปท่านี้นะครับแล้วก็หมุนเข้าไปหมุนให้แน่นเท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วครับเราก็สามารถที่จะเอาแจ็ค 5.5 มิลไปต่อใช้งานได้เลยนะครับเขาก็จะมีรูให้เสียบเพื่อความมั่นใจเหมือนกันนะครับเป็นรูอีกด้านหนึ่งนะคุณก็เสียบประมาณนี้โอเคเนี่ยครับพร้อมใช้งานนะครับสามารถเสียบทดสอบใช้งานได้เลยครับจ่ายเอาท์พุตนะครับนี่ครับมาแล้วสว่างแล้วครับลดกระแสนิดนึงนะครับโอเคค่อนข้างสว่างพอสมควรปิดครับทุกครั้งจะต้องปิดเอาท์พุตก่อนเสมอนะครับเพื่อความมั่นใจในอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราก็คือเปิดเอาท์พุตทีหลังจากเซตเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็เวลาจะเลิกใช้ก็ปิดตัวเอาท์พุตก่อนตัวไฟเขียวตัวนี้นะครับก็จะทำให้ตัดไฟนะครับสำหรับการใช้งานเครื่อง DC Power Supply ก็มีหลักการง่ายๆแค่นี้ครับตัวนี้เป็นเครื่องที่จ่ายไฟได้อย่างเดียวจะเป็นโหมดการจ่ายไฟแต่เราก็เอามาชาร์จได้เหมือนกันจ่ายกระแสได้เหมือนกันแต่ว่าก็จะไม่มีปุ่มในการโชว์สถานะของแบตเตอรี่เต็มของกระแสที่ชาร์จไปทั้งหมดวัดกระแสที่ชาร์จให้แบตเตอรี่ไม่ได้นะครับเขาก็จ่ายไปเรื่อยๆจะไม่มีโหมดพวกนั้นซึ่งก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเขาออกแบบมาสำหรับการชาร์จโดยเฉพาะจะมีปุ่มมีตัดกระแสตอนที่เต็มแล้วมีสีเขียวของแบตเตอรี่ชาร์จเต็มอะไรประมาณนี้แต่ว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องราคาถูกกว่าจ่ายไฟ5โวลต์2แอมป์ได้นะครับตัวนี้เอาไปชาร์จมือถือได้ออกมา5โวลต์สูงสุด2แอมป์ไม่ต้องปรับนะครับตัวนี้แยกอิสระนะสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับก็มีเพียงเท่านี้ในการใช้งานจริงเราก็ปิดเอาท์พุตก่อนครับอย่าเพิ่งจ่ายนะครับแล้วเราก็เสียบสายให้เรียบร้อยต่อให้เรียบร้อยก่อนนะขั้วบวกนะครับขั้วลบครับจากนั้นแบตเตอรี่นี่นะครับคีบขั้วบวกครับแล้วก็คีบขั้วลบครับประมาณนี้เสร็จแล้วค่อยมากดเอาท์พุตนะครับโอเคนี่นะครับเขาก็จ่ายประมาณ 2.2 แอมป์ก็แล้วแต่เขาจะดึงไฟครับเขาอาจจะประจุใกล้เต็มอยู่ก็ได้นะครับก็ปล่อยไว้เรื่อยๆจนกว่ากระแสจะลดลงเป็นศูนย์แสดงว่าแบตเขาปิ่มแล้วเต็มแล้ว 3.65 นี่คือแรงดันสูงสุดแล้วนะครับในการใช้งานเครื่องนี้ที่เขานิยมเอามาใช้งานกันก็ประมาณนี้ซึ่งผมก็จะขนานแบตเตอรี่ก่อนนะ
ผมจะเอาขั้วบวกต่อกันบวกทั้งหมดเลย4ก้อนหรือ8ก้อนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ขั้วลบต่อกันทั้งหมดเลยจากนั้นก็เอาเข้าชาร์จแบบนี้พร้อมกันทุกก้อนเลยนะครับขนานกันทั้งหมดให้ทุกก้อนเต็มที่ 3.65 โวลต์กระแสไม่วิ่งนะครับนี่คือการทำท็อปบาลานซ์ของแบตเตอรี่ LFP หรือลิเธียมฟอสเฟตก่อนที่เราจะเอามาประกอบจะทำให้ทุกอย่างมันสมูทกว่านะครับทุกอย่างจะดูดีขึ้นโดยที่ไม่ได้อาศัยให้ตัว Active Balance หรือตัว BMS มันทำงานซึ่งมันจะช้าบาลานซ์ไปแล้วก็กระแสไม่พอหรือแบตเต็มก่อนมันก็ค่อยช้าแล้วบาลานซ์ใหม่ปกติแล้วเป็นเดือนกว่าจะเสร็จนะครับนี่คือหลักการของการใช้งานเครื่องนี้แล้วก็การบาลานซ์แบตเตอรี่นะครับผมก็ได้เครื่องนี้มาทำการทดสอบผมก็สามารถที่จะใช้เอาไปทดสอบเรื่องของวงจรต่ำตัดเต็มต่อหรือวงจรอื่นๆได้ง่ายขึ้นเครื่องนี้ก็แม่นยำดีสามารถปรับโวลต์ละเอียดได้ดีกว่าที่ผมเคยรีวิวตัวปรับโวลต์ได้อย่างเดียวแล้วก็ซึ่งปรับแล้วมันไม่ค่อยตรงมันปรับยากครับตัวนี้มีไฟล์จูนของโวลต์มีไฟล์จูนของกระแสนะครับหลักการง่ายๆก็ประมาณนี้ลองดูคู่มือเพิ่มเติมนะครับเราสามารถประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ผมเอามารีวิวง่ายๆพอสังเขปใช้งานเท่านี้ตัวนี้ก็เป็น power supply นั่นเองนะครับสามารถเอาไปใช้งานทั่วไปได้แต่ต้องปรับดีๆนะโวลต์ต้องตรงเป๊ะกระแสต้องระวังด้วยบางทีอาจจะทำให้ทุกอย่างมันทำให้อุปกรณ์เราเสียหายก็ได้ต้องละเอียดนิดนึงรอบคอบนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ